สอบทำข้อสอบไม่ได้นะตั้งใจสอบสอบเสร็จก็ไปเที่ยว
ก็หายแล้วไปทำข้อสอบแป๊บเดียวทำแป๊บเดียวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวพ่อเขามารับบ่ายสอง